Today, let's practice how to say seconds in Thai. In Thai, second is วินาที Now, let's go through from 1 to 59 seconds together. One second, 1 วินาที 1 วินาที 2 seconds, 2 วินาที 2 วินาที 3 seconds, 3 วินาที 3 วินาที for seconds, 4 วินาที 4 วินาที 5 seconds, 5 วินาที 5 วินาที 6 seconds, 6 วินาที 6 วินาที 7 seconds, 7 วินาที 7 วินาที 8 seconds, 8 วินาที 8 วินาที 9 seconds, 9 วินาที 9 วินาที 10 seconds, 10 วินาที 10 วินาที 11 seconds, 11 วินาที 11 วินาที 12 seconds, 12 วินาที 12 วินาที 13 seconds, 13 วินาที 13 วินาที 14 seconds, 14 วินาที 14 วินาที 15 seconds, 15 วินาที 15 วินาที 16 seconds, 16 วินาที 16 วินาที 17 seconds, 17 วินาที 17 วินาที 18 seconds, 18 วินาที 18 วินาที 19 seconds, 19 วินาที 19 วินาที 20 seconds, 20 วินาที
20 วินาที 21 seconds. 21 วินาที 21 วินาที 22 seconds. 22 วินาที 22 วินาที 23 seconds. 23 วินาที 23 วินาที 24 seconds. 24 วินาที 24 วินาที 25 seconds. 25 วินาที 25 วินาที 26 seconds. 26 วินาที 26 วินาที 27 seconds. 27 วินาที 27 วินาที 28 seconds. 28 วินาที 28 วินาที 29 seconds. 29 วินาที 29 วินาที 30 seconds. 30 วินาที 30 วินาที 31 seconds. 31 วินาที 31 วินาที 32 seconds. 32 วินาที 32 วินาที 33 seconds. 33 วินาที 33 วินาที 34 seconds. 34 วินาที 34 วินาที 35 seconds. 35 วินาที 35 วินาที 36 seconds. 36 วินาที 36 วินาที 37 seconds. 37 วินาที 37 วินาที 38 seconds. 38 วินาที 38 วินาที 39
39 seconds. 39 วินาที39 วินาที 40 seconds. 40 วินาที40 วินาที 41 seconds. 41 วินาที41 วินาที 42 seconds. 42 วินาที42 วินาที 43 seconds. 43 วินาที43 วินาที 44 seconds. 44 วินาที44 วินาที 45 seconds. 45 วินาที45 วินาที 46 seconds. 46 วินาที46 วินาที 47 seconds. 47 วินาที47 วินาที 48 seconds. 48 วินาที48 วินาที 49 seconds. 49 วินาที49 วินาที 50 seconds. 50 วินาที50 วินาที 51 seconds. 51 วินาที51 วินาที 52 seconds. 52 วินาที52 วินาที 53 seconds. 53 วินาที53 วินาที 54 seconds. 54 วินาที54 วินาที 55 seconds. 55 วินาที55 วินาที 56 seconds. 56 วินาที
56 วินาที 57 seconds. 57 วินาที 57 วินาที 58 seconds. 58 วินาที 58 วินาที 59 seconds. 59 วินาที 59 วินาที That's all for today's lesson. Great job. Keep practicing and you'll remember it well.